สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์โจมตี Mi-24 Hive ซึ่งเป็นตัวแทนของสหภาพโซเวียตในสงครามโซเวียตอัฟกานิสถานและมีชื่อเล่นว่ารถม้าของซาตานโดยพวกมุจาฮิดีนที่ต่อต้านกองทัพโซเวียตถึงกับพูดว่าเราไม่กลัวกองทัพโซเวียตแต่เรากลัว Mi-24 แสดงให้ถึงความน่าเกรงขามของเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้กันค่ะตามที่ได้พูดไว้ในคลิปวิดีโอเรื่อง Black Hawk การใช้เฮลิคอปเตอร์ในสนามรบอย่างจริงจังนั้นเริ่มต้นขึ้นในช่วงสงครามเกาหลีสงครามเกาหลีเป็นสงครามที่เกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่ 2ซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีการใช้รถถังรุ่นใหม่และเครื่องบินไอพ่นสงครามดังกล่าวแสดงให้เห็นรูปแบบของสงครามในอนาคตและโดยผ่านสงครามนี้กองทัพสหรัฐได้ตระหนักถึงศักยภาพของเฮลิคอปเตอร์ในฐานะอาวุธโจมตีในช่วงเวลานั้นกองทัพโซเวียตก็ได้ความสนใจกับเฮลิคอปเตอร์เนื่องจากเห็นว่าเฮลิคอปเตอร์มีความสะดวกและง่ายต่อการขึ้นลงมากกว่าเครื่องบินโดยเฉพาะในด้านการสนับสนุนทางอากาศระยะใกล้และการขนส่งเสบียงนอกจากนี้เนื่องจากยุโรปเป็นพื้นที่ที่สหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตมีความขัดแย้งกันอย่างรุนแรงสหภาพโซเวียตจึงได้เริ่มพัฒนาเฮลิคอปเตอร์ที่สามารถขนส่งกำลังพลติดอาวุธหนักได้อย่างรวดเร็วโดยไม่คำนึงถึงภูมิประเทศและในขณะเดียวกันก็สามารถสนับสนุนการส่งกำลังพลที่มีความเร็วในการเคลื่อนที่สูงแต่สงครามเวียดนามที่ปะทุขึ้นหลังเหตุการณ์อ่าวตังเกียในปี 1964 ได้เปลี่ยนแปลงเฮลิคอปเตอร์ให้กลายเป็นอาวุธอีกรูปแบบหนึ่งกองพลทหารม้าเคลื่อนที่ทางอากาศที่ 1ที่สหรัฐอเมริกาใช้ทดลองปฏิบัติการได้เลือกใช้วิธีการส่งกำลังพลไปยังจุดที่ต้องการด้วยเฮลิคอปเตอร์ตามความจำเป็นและถอนกำลังออกมาแทนที่จะใช้กำลังพลยึดพื้นที่สำคัญไว้ตลอดเวลาทั้งนี้เพื่อรับมือกับลักษณะเฉพาะของสงครามเวียดนามที่มีสนามรบกว้างใหญ่และไม่มีแนวรบที่ชัดเจนเฮลิคอปเตอร์ UH-1 Huey ซึ่งปรากฏตัวครั้งแรกในสงครามเวียดนามเป็นเฮลิคอปเตอร์รุ่นแรกที่ติดตั้งเครื่องยนต์กังหันแก๊สต่างจากเฮลิคอปเตอร์รุ่นก่อนหน้าที่ใช้เครื่องยนต์ลูกสูบทำให้มีสมรรถนะสูงกว่านอกจากใช้ในการขนส่งกำลังพลแล้วยังสามารถติดตั้งอาวุธเพื่อใช้เป็นเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินได้อีกด้วยการพัฒนากำลังรบทางอากาศของสหรัฐนั้นสอดคล้องโดยบังเอิญกับปรัชญาการออกแบบเฮลิคอปเตอร์ของมิคาเอล มิลซึ่งได้รับอิทธิพลจากการสังเกตการใช้เฮลิคอปเตอร์ในสงครามเขาได้เสนอว่าเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการเคลื่อนที่ของกำลังพลในสนามรบเราจำเป็นต้องมีรถถังบินที่สามารถขนส่งกำลังพลและให้การสนับสนุนด้านอาวุธกล่าวอีกในหนึ่งก็คือมีการตัดสินใจว่าจะสามารถทำได้ทั้งการขนส่งและการโจมตีเพื่อให้สามารถส่งกำลังพลเข้าโจมตีได้ทันทีหลังจากปราบเป้าหมายภาคพื้นดินได้หรือเพื่อให้สามารถคุ้มกันกำลังพลที่กำลังปฏิบัติภารกิจอย่างใกล้ชิดโดยเขาเริ่มต้นด้วยการพยายามเพิ่มอาวุธให้กับเฮลิคอปเตอร์ Mi-4 และพัฒนาเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์บนพื้นฐานของเฮลิคอปเตอร์ V-22 ที่ถูกยกเลิกไปแต่เขาไม่พอใจกับแนวทางนี้จึงได้ตัดสินใจพัฒนาเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่ที่แตกต่างโดยสิ้นเชิงแม้ว่านักยุทธศาสตร์ทางทหารส่วนใหญ่ของสหภาพโซเวียตจะเห็นด้วยกับการพัฒนาเฮลิคอปเตอร์ตามแนวคิดใหม่นี้แต่บางส่วนของกองทัพก็คัดค้านโดยเห็นว่าการติดตั้งอาวุธบนเฮลิคอปเตอร์เป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นหลังจากได้เห็นการใช้เฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธหรือกันชิปและเฮลิคอปเตอร์โจมตีของกองทัพอากาศสหรัฐในสงครามเวียดนามกระทรวงกลาโหมของสหภาพโซเวียตได้ออกข้อเสนอการพัฒนาอย่างเป็นทางการไปยังสำนักงานออกแบบของมิลเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 1968 โดยขอให้พัฒนาเฮลิคอปเตอร์รูปแบบใหม่ที่มีเกราะป้องกันอาวุธต่อต้านอากาศยานของศัตรูสามารถขนส่งกำลังพลและโจมตีภาคพื้นดินได้ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาเฮลิคอปเตอร์โจมตี Mi-24โดยเขาได้สร้างแบบร่าง2แบบในตอนแรกคือแบบที่ใช้เครื่องยนต์เดี่ยวและแบบที่ใช้เครื่องยนต์คู่โดยใช้เครื่องยนต์ Turbocharged Isotor TV3177A ในที่สุดพวกเขาตัดสินใจเลือกใช้เครื่องยนต์คู่เพื่อให้สามารถติดตั้งอาวุธหนักได้ในขณะที่ออกแบบลำตัวเฮลิคอปเตอร์พวกเขาได้นำแนวคิดการออกแบบใหม่มาใช้โดยประการแรกพวกเขาได้ลดความกว้างของลำตัวให้น้อยที่สุดเพื่อลดพื้นที่ที่อาจถูกศัตรูตรวจจับได้หรือถูกโจมตีได้ง่ายนอกจากนี้เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของหลังคาห้องนักบินพวกเขาได้ใช้การออกแบบที่มีโครงเสริมแข็งแรงเพียงชิ้นเดียว
และเพื่อตอบสนองความต้องการของกระทรวงกลาโหมรัสเซียพวกเขาได้ติดตั้งป้อมปืนที่สามารถหมุนได้ที่ส่วนหน้าของเครื่องบินแทนปืนใหญ่ขนาด 23 มม. และติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านรถถัง AT-6 เป็นอาวุธพื้นฐานเฮลิคอปเตอร์โจมตี Mi-24 ต้นแบบประสบความสำเร็จในการบินครั้งแรกในเดือนกันยายนปี 1969 และเริ่มการผลิตจำนวนมากอย่างจริงจังในปี 1972 Mi-24 ซึ่งถูกปกปิดเป็นความลับมาระยะหนึ่งได้เป็นที่รู้จักในโลกตะวันตกเมื่อถูกส่งไปประจำการกับกองทัพโซเวียตในพื้นที่เยอรมันตะวันออกเฮลิคอปเตอร์โจมตี Mi-24 มีหลายรุ่นแต่ถ้าเกิดดูเฉพาะรุ่นที่สำคัญจะพบว่ารุ่น Mi-24B Height A มีลักษณะเป็นเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธเป็นหลักส่วนรุ่น Mi-24D ได้มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญคือเปลี่ยนรูปแบบห้องนักบินจากแบบนั่งข้างกันเป็นแบบนั่งเรียงกันติดตั้งปืนแกตลิงขนาด 12.7 มม. จำนวน 4 กระบอกและสำหรับรุ่นท้ายๆอย่าง Mi-24F ได้มีการติดตั้งปืนอัตโนมัติ GSH 30K ขนาด 30 มม. จำนวน 2 กระบอกที่ด้านซ้ายของลำตัวซึ่งมีอำนาจการยิงมากพอที่จะเจาะเกราะรถถังได้ทำให้ Mi-24F ได้รับการขนานนามว่าเป็นรถถังบินได้เมื่อมองด้านหน้าของเฮลิคอปเตอร์โจมตี Mi-24 จะเห็นว่ามีลักษณะที่โดดเด่นและดูดุดันด้วยรูปทรงของห้องนักบินที่มีความโค้งมนทำให้ได้รับฉายาว่าจระเข้คอกไดนอกจากนี้เมื่อนาโต้ทราบถึงการมีอยู่ของเฮลิคอปเตอร์ Mi-24 ก็ได้ตั้งรหัสว่า Height เหตุผลที่ตั้งชื่อนี้เพราะว่านาโต้มีธรรมเนียมในการตั้งชื่อรหัสให้เข้ากับเฮลิคอปเตอร์ทุกรุ่นโดยให้ใช้คำขึ้นต้นด้วยตัว H ซึ่งย่อมาจาก Helicopter นาโต้มักตั้งชื่อที่ดูตลกหรือชื่อสัตว์ที่ดูอ่อนแอให้กับอุปกรณ์ของฝ่ายตรงข้ามเพื่อลดทอนความน่าเกรงขามของมัน Height หมายถึงกวางตัวเมียซึ่งเป็นสัตว์ที่ดูอ่อนแอทีนี้เรามาดูข้อมูลจำเพาะของเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้กันค่ะเฮลิคอปเตอร์ Mi-24 ซีรีส์ซึ่งเป็นตัวแทนของสหภาพโซเวียตในช่วงสงครามเย็นเป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีรูปแบบใหม่ที่สร้างความปวดหัวให้กับนักยุทธศาสตร์ฝ่ายนาโต้โดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวคิดในการพัฒนาที่มีความคล้ายคลึงกับแนวคิดของการพัฒนาเฮลิคอปเตอร์โจมตีของฝ่ายตะวันตกใช้การออกแบบห้องนักบินแบบนั่งเรียงกันโดยนักบินนั่งอยู่ที่ด้านหลังเจ้าหน้าที่ควบคุมอาวุธนั่งอยู่ด้านหน้าเฮลิคอปเตอร์นี้ติดตั้งใบพัดหลัก 5 ใบและมีพื้นที่สำหรับทหารราบนั่งใต้ส่วนของเครื่องยนต์และใบพัดซึ่งเป็นจุดที่แตกต่างจากเฮลิคอปเตอร์โจมตีของสหรัฐอเมริกาใบพัดสามารถทนทานต่อกระสุนขนาด 12.7 มม. ได้ส่วนรอบๆห้องนักบินมีการติดตั้งกระจกกันกระสุนและเกราะไทเทเนียมนอกจากนี้ภายในห้องโดยสารยังมีระบบรักษาความดันและป้องกันการโจมตีด้วยอาวุธเคมีชีวภาพและนิวเคลียร์ NBC เครื่องยนต์ใช้เครื่องยนต์กังหันแบบ TV3117 ของไอโซทอร์จำนวน 2 เครื่องและมีกำลังสูงสุดถึง 2,200 แรงม้าน้ำหนักเปล่าของ Mi-24 อยู่ที่ 8,500 กิโลกรัมแต่เมื่อบรรทุกกำลังพลเต็มที่จะมีน้ำหนักขึ้นบินสูงสุดถึง 12,000 กิโลกรัมสิ่งที่น่าสังเกตเป็นพิเศษคือ Mi-24 มีความพยายามหลายวิธีเพื่อเพิ่มความเร็วให้สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ลำตัวถูกออกแบบให้มีรูปทรงเพียวลมเพื่อลดแรงต้านทานอากาศและการออกแบบอุปกรณ์ลงจอดพวกเขาเลือกใช้ล้อที่สามารถพับเก็บเข้าไปในลำตัวได้แทนที่จะใช้แบบสกิดซึ่งเป็นการออกแบบเพื่อลดแรงต้านที่ไม่จำเป็นปีกที่ติดอยู่ด้านข้างของลำตัวทำหน้าที่รับแรงยกสูงสุดถึง1 ใน 4ในขณะบินด้วยความเร็วสูงด้วยคุณลักษณะนี้ทำให้เฮลิคอปเตอร์ลำนี้มีลักษณะที่แตกต่างจากเฮลิคอปเตอร์ทั่วไปคือสามารถบินบนรันเวย์เพื่อทำการบินขึ้นได้เหมือนเครื่องบินทั่วไปโดยเฉพาะเมื่อบรรทุกน้ำหนักมากชื่อเล่นในหมู่นักบินโซเวียตคือรถถังบินแม้ว่าขนาดที่ใหญ่โตอาจทำให้ดูเหมือนช้าแต่ก่อนที่ซูเปอร์ลิงส์จะทำลายสถิติ Mi-24 เคยทำความเร็วสูงสุดได้ถึง360 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่เร็วที่สุดในช่วงทศวรรษ 1980 ลักษณะที่เด่นที่สุดของ Mi-24 เมื่อเทียบกับเฮลิคอปเตอร์ของฝ่ายตะวันตกคือความสามารถในการทำหน้าที่เป็นทั้งเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงกำลังพลและเฮลิคอปเตอร์โจมตีได้ในเวลาเดียวกันในขณะนั้นกองทัพสหรัฐมีเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ UH-1 Huey และเฮลิคอปเตอร์โจมตี AH-1 Cobra
แต่เฮลิคอปเตอร์เหล่านี้สามารถทำหน้าที่ได้เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นคือเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ติดอาวุธสำหรับโจมตีหรือเป็นเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงไม่สามารถทำหน้าที่ทั้งสองอย่างได้พร้อมกันในลำเดียวในบรรดาเฮลิคอปเตอร์ของฝั่งตะวันตกเฮลิคอปเตอร์ที่มีแนวคิดใกล้เคียงกับ Mi-24 มากที่สุดคือ S-67 Black Hawk ของ Sikorsky อย่างไรก็ตาม S-67 ไม่เคยถูกผลิตในเชิงพาณิชย์เฮลิคอปเตอร์ที่ผลิตขึ้นด้วยแนวคิดคล้ายกับเฮลิคอปเตอร์ Mi-24 ได้แก่เฮลิคอปเตอร์ IAR-330 ซึ่งเป็นการดัดแปลงจาก SA-330 Puma โดยกองทัพบกโรมาเนียและ MH-60 DAP ซึ่งเป็นการดัดแปลงมาจาก UH-60 อย่างไรก็ตาม Mi-24 เป็นเฮลิคอปเตอร์แบบเดียวในโลกที่ถูกออกแบบมาตั้งแต่แรกให้เป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่มีทั้งอำนาจการยิงและความสามารถในการลำเลียงกำลังพลในสงครามอัฟกานิสถานข้อดีและข้อเสียของความสามารถในการลำเลียงกำลังพลและการโจมตีที่รวมกันอยู่ในลำเดียวนั้นได้ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนMi-24 เริ่มถูกใช้ในการโจมตีกองกำลังกองโจรที่ซุ่มโจมตีในพื้นที่ภูเขาที่ขรุขระของอัฟกานิสถานจนกลายเป็นตัวละครสำคัญในสงครามอัฟกานิสถานผลจากการปฏิบัติการในช่วงแรกพบว่าแม้อำนาจการยิงจะน่าพอใจแต่เมื่อบรรทุกกำลังพล Mi-24 จะมีน้ำหนักมากขึ้นทำให้ความคล่องตัวลดลงส่งผลให้ประสิทธิภาพในฐานะเฮลิคอปเตอร์โจมตีลดลงไปด้วยนอกจากนี้เมื่อเฮลิคอปเตอร์โจมตีศัตรูก่อนการลงจอดทหารราบที่อยู่ภายในจะรู้สึกไม่มั่นคงทางจิตใจและเกิดความว้าวุ่นใจในที่สุดกองทัพโซเวียตจึงตัดสินใจว่าการใช้ Mi-24 ในการลำเลียงฐานราบนั้นมีปัญหาจึงเปลี่ยนมาใช้ Mi-17 สำหรับการลำเลียงกำลังพลโดยมี Mi-24 ทำหน้าที่คุมกันแทนต่อมาดูด้านการติดตั้งอาวุธกันค่ะเฮลิคอปเตอร์ Mi-24 มีปีกขนาดเล็กสำหรับติดตั้งอาวุธและรุ่น Mi-24D และ Mi-24V ติดตั้งปืนกลขนาด 12.7 มม. 4 กระบอกแบบยักษ์ B ที่ยิงได้เร็ว 4,000 ถึง 4,500 นัดต่อนาทีส่วนรุ่น Mi-24P ที่ติดตั้งปืนขนาด 30 มม. และรุ่น Mi-24VP ติดตั้งปืนขนาด 23 มม. กล่าวคือขึ้นอยู่กับรุ่นเฮลิคอปเตอร์เหล่านี้ว่าจะติดตั้งปืนขนาด 12.7 มม. 23 มม. หรือ 30 มม. Mi-24VP มี 4 ไพลอนอยู่ใต้ปีกสามารถติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้ 12 ลูกรุ่น Mi-24VP สามารถเจาะเกราะหนาได้สูงถึง 650 มิลลิเมตรและบูรณาการเข้ากับระบบขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถัง AT-6 ที่มีระยะ 5 กิโลเมตรนอกจากนี้ยังสามารถใช้ขีปนาวุธต่อต้านรถถัง AT-9 ที่มีระยะยิงสูงสุด 9 กิโลเมตรและหัวรบแบบแทนเดมที่สามารถเจาะทะลวงเกราะได้หนาสูงสุด 80 มิลลิเมตรและเมื่อการต่อสู้ทางอากาศยังสามารถติดตั้งอาวุธอย่างเช่นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยใกล้สำหรับเครื่องบินรบซึ่งมีระยะยิงประมาณ 4 กิโลเมตรหรือแม้แต่ระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบพกพาทำให้สามารถเข้าร่วมการต่อสู้ทางอากาศได้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ติดตั้งได้แก่ระบบ GOES 342 TV Flag และเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์นอกจากนี้เพื่อป้องกันตัวในสถานการณ์ฉุกเฉินยังมีการติดตั้งอุปกรณ์ส่งสัญญาณอินฟราเรดระบบเตือนภัยเรดาร์และระบบ CMDS นอกจากนี้บริษัท ATE ของแอฟริกาใต้ยังได้พัฒนาและปรับปรุงเฮลิคอปเตอร์รุ่น Super High โดยมีการเปลี่ยนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จากของรัสเซียเป็นของตะวันตกและติดตั้งจอแสดงผลสีแบบมัลติฟังก์ชันในห้องนักบินรวมถึงติดตั้งปืนแบ็คโค20 มิลลิเมตรผลิตโดยแอฟริกาใต้ที่ส่วนหัวของเฮลิคอปเตอร์ Mi-24 ยังได้รับฉายาว่ารถม้าของซาตาน Mi-24 ได้ถูกนำมาใช้งานจริงเป็นครั้งแรกในความขัดแย้งของโซมาเลียและเอธิโอเปียในปี 1977 อย่างไรก็ตามศักยภาพที่แท้จริงของเฮลิคอปเตอร์ Mi-24 Hive นั้นได้ถูกแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนในสงครามอัฟกานิสถานในปี 1979 เหตุผลที่ Mi-24 กลายเป็นกำลังสำคัญในการทำสงครามอัฟกานิสถานก็คือภูมิประเทศที่ขรุขระทำให้ไม่สามารถใช้กองกำลังรถถังได้อย่างมีประสิทธิภาพดังนั้นเฮลิคอปเตอร์โจมตีจึงกลายเป็นอาวุธหลักในการโจมตีในช่วงแรกๆกองกำลังต่อต้านโซเวียตในอัฟกานิสถานยังไม่มีอาวุธต่อต้านอากาศยานที่มีประสิทธิภาพมากนักดังนั้นกองทัพโซเวียตจึงใช้เฮลิคอปเตอร์ Mi-24 บินวนอยู่ในระดับความสูงประมาณ 900 เมตรด้วยความเร็วต่ำ
เมื่อพบกลุ่มกบฏก็จะบินลงต่ำอย่างรวดเร็วและโจมตีด้วยอาวุธเช่นคัสเตอร์บอมขนาด 57 มม. และปืนขนาด 23 มม. เพื่อกำจัดศัตรูเหตุผลที่โซเวียตสามารถใช้กลยุทธ์นี้ได้ก็เพราะว่าลำตัวของเฮลิคอปเตอร์โจมตี Mi-24 ถูกออกแบบมาให้สามารถต่อต้านกระสุนปืนขนาด 7.62 มม. ได้และส่วนที่สำคัญของลำตัวก็ทำจากไทเทเนียมเพื่อป้องกันกระสุนปืนขนาด 12.7 มม. ทำให้การโจมตีของกลุ่มกบฏมุจาฮิดีนไม่สามารถสร้างความเสียหายได้มากนักและสุดท้ายกลุ่มกบฏมุจาฮิดีนก็ได้ตั้งฉายาให้ Mi-24 ว่ารถม้าของซาตานอย่างไรก็ตามเมื่อ CIA ของสหรัฐส่งมอบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานแบบประทับบ่ายิง Stinger ให้แก่กลุ่มกบฏทำให้กองทัพโซเวียตสูญเสียเฮลิคอปเตอร์จำนวนมากดังนั้นกองทัพโซเวียตจึงปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่โดยให้เฮลิคอปเตอร์ Mi-24 1 ลำบินสำรวจในระยะความสูงที่สูงขึ้นและเฮลิคอปเตอร์ลำอื่นๆบินอยู่ในระดับความสูงต่ำห่างจากกลุ่มกบฏประมาณ 7-8 กิโลเมตรเมื่อพบกลุ่มกบฏก็จะบินลงต่ำกว่า 100 เมตรและโจมตีในระยะไกลกว่า 1,500 เมตรเมื่อกลุ่มกบฏตระหนักดีว่าการโจมตีเฮลิคอปเตอร์โจมตีโดยตรงด้วยกลยุทธ์นี้เปรียบเสมือนการฆ่าตัวตายพวกเขาจึงปรับเปลี่ยนกลยุทธ์มาโจมตีเส้นทางขนส่งทางบกของกองทัพโซเวียตแทนแล้วการต่อสู้ทางอากาศระหว่าง Mi-24 กับคอบบ้าล่ะในช่วงสงครามอิหร่านอิรักซึ่งเริ่มต้นเดือนกันยายน 1980 Mi-24 ของอิรักและเฮลิคอปเตอร์ AH-1J คอบบ้าของอิหร่านได้เผชิญหน้ากันในสงครามทางอากาศระหว่างเฮลิคอปเตอร์โจมตีครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเผชิญหน้าครั้งแรกของเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่เป็นตัวแทนของสหภาพโซเวียตและสหรัฐอเมริกานั้นเกิดขึ้นในวันที่ 22 กันยายน 1980 เฮลิคอปเตอร์ AH-1J คอบบ้าของอิหร่าน2 ลำได้ทำการยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังโถโจมตีเฮลิคอปเตอร์ Mi-24 ของอิรัก2 ลำที่เข้ามาสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดินของอิรักก่อนทำให้ Mi-24 ทั้ง2 ลำถูกยิงตกด้วยขีปนาวุธโถอย่างไรก็ตามเมื่อสงครามอิหร่านอิรักสิ้นสุดลงในปี 1988 Mi-24 ของอิรักสูญเสียไป 6 ลำในขณะที่ AH-1J คอบบ้าของอิหร่านสูญเสียไป 10 ลำทำให้โดยรวมแล้วมีการประเมินว่าเฮลิคอปเตอร์โจมตี Mi-24 มีความได้เปรียบเล็กน้อยสงครามอิหร่านอิรักเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้กองทัพโซเวียตตัดสินใจพัฒนาเฮลิคอปเตอร์โจมตี Ka-50 Black Shark เพื่อกำจัดความสามารถในการขนส่งกำลังพลและต่อสู้กับเฮลิคอปเตอร์โจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพเราได้รู้เกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์โจมตี Mi-24 ของสหภาพโซเวียตแล้ววิดีโอที่ท่านผู้ชมกำลังจะได้ดูอยู่นี้ถ่ายทำในช่วงสงครามอัฟกานิสถานเป็นภาพของเฮลิคอปเตอร์โจมตี Mi-24 เมื่อเปรียบเทียบกับภาพของเฮลิคอปเตอร์ฮิวอีที่ปรากฏในสงครามเวียดนามพอดูจบแล้วรู้สึกว่า Mi-24 ดูน่ากลัวกว่าและท่านผู้ชมดูแล้วรู้สึกอย่างไรเขียนคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนเมื่อได้รับคลิปใหม่ๆนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและขอบคุณสำหรับการสนับสนุนช่องทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์ขอบคุณมากๆค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ